สแกรนติโนองุ่นแดงที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วไวน์แดงที่ต้องเก็บเป็น10 ปีถึงจะเริ่มดื่มได้ เดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากสเวอร์เซลานไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำองุ่นพันธุ์สแกรนติโนองุ่นพันธุ์หายากที่ว่ากันว่าแทนนินหนาและก็ฝาดที่สุดในบรรดาองุ่นทั้งหมดฝาดกว่าไวน์จากองุ่นพันธุ์อย่างคาเบเนซูวิยองชีราสหรือเนปปิโอโลเซอิดและด้วยแทนนินที่หนาเตอะนี่เองทำให้ไวน์ที่ทำจากองุ่นสแกรนติโนนะครับเป็นองุ่นที่มีเอจจิ้งโพเทนเชียลสูงมากๆเป็น10 ปีเลยโดยที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองผมเพิ่งดื่มมอนเตฟาโกสแกรนติโนนะครับปี 2003 ไปขอบอกได้เลยว่าไวน์เนี่ยเพิ่งเริ่มเปิดแล้วก็เพิ่งเริ่มพร้อมดื่มเองแทนนินนะครับยังหนาอยู่เลยเพียงแต่ว่านุ่มลงเยอะมากและที่สำคัญก็คือเป็นไวน์ที่คอมเพล็กซ์ฟูลบอดี้แล้วก็จบยาวมากๆสแกรนติโนเป็นองุ่นที่คนไทยนะครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าสแกรนติโนเนี่ยเป็นองุ่นหายากนะครับแล้วก็เป็นองุ่นที่มีปลูกอยู่ที่เดียวเลยก็คือในแคว้นอุมเบรียของอิตาลีนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่องุ่นพันธุ์สแกรนติโนเนี่ยเกือบจะสูญพันธุ์ไปเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าโชคดีที่มีไวน์เมกเกอร์ท้องถิ่นนะครับเขาช่วยกันฟื้นฟูแล้วก็ชุบชีวิตองุ่นพันธุ์นี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไวน์เมกเกอร์ท้องถิ่นนะครับเขามีความเชื่อว่าไวน์ที่ทำจากองุ่นสแกรนติโนเนี่ยมีคุณภาพและก็เอจจิ้งโพเทนเชียลเนี่ยดีไม่แพ้ไวน์อย่างบาโรโรบาบาเรสโกจากแคว้นพีดมองหรือว่าไวน์อย่างคีอันติบูเนโลหรือวีโนโดบิเล่จากแคว้นทัสคานีเลยทีเดียวจนในที่สุดนะครับในปี 1979 นะครับไวน์จากองุ่นสแกรนติโนในแคว้นอุมเบรียเนี่ยก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็น DOC นะครับแล้วก็ในปี 1992 นะครับก็คือได้เลื่อนขึ้นมาเป็นไวน์ระดับ DOCG หรือระดับ Quality ที่สูงที่สุดของอิตาลีนั่นเององุ่นสแกรนติโนนะครับเป็นองุ่นพันธุ์ที่เรียกว่าสุกช้าหรือว่า late ripening แล้วก็เป็นองุ่นที่ต้องการแสงแดดเยอะแล้วก็ต้องการอากาศที่อบอุ่นหน่อยนะครับที่สำคัญก็คือต้นองุ่นสแกรนติโนเนี่ยจะปลูกดีในดินที่เป็นโคลนหน่อยแล้วก็มีส่วนผสมของหินปูนอยู่เยอะนะครับซึ่งเป็นสภาพอากาศแล้วก็ดินของเมืองมอนเตฟาโกนะครับซึ่งอยู่ในแคว้นอุมเบรียที่เรียกกันว่าเป็นทำเลทองขององุ่นพันธุ์นี้เลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับองุ่นสแกรนติโนเนี่ยยังเป็นองุ่นที่ยิวค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ต้องการดูแลที่เอาใจใส่มากๆนะครับทำให้คอสในการปลูกองุ่นสแกรนติโนค่อนข้างสูงนะครับชาวบ้านทั่วๆไปก็เลยหันไปปลูกองุ่นพันธุ์อื่นๆอย่างซังโจเวเซ่เป็นต้นนะครับซึ่งปลูกง่ายกว่าเยอะมากแล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่องุ่นพันธุ์นี้เนี่ยเกือบจะสูญพันธุ์ไปเลยทีเดียวแล้วก็คาแรคเตอร์ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับขององุ่นพันธุ์นี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นองุ่นที่มีเปลือกหนามากๆนะครับทำให้ไวน์ที่ได้เนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่มีแทนนินสูงมากๆเรียกว่าสูงที่สุดในบรรดาพันธุ์องุ่นทั้งหมดเลยทีเดียวไวน์จากองุ่นสแกรนติโนนะครับเป็นไวน์ที่สีเข้มมากนะครับก็คือตั้งแต่แดงเข้มไปจนถึงม่วงเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญก็คือเป็นไวน์ที่ทึบมากๆถ้าเราเทไวน์จากสแกรนติโนลงในแก้วไวน์นะครับก็คือมันจะทึบจนเรามองไม่เห็นก้นแก้วเลยทีเดียวกลิ่นของไวน์จากองุ่นพันธุ์นี้นะครับก็คือส่วนใหญ่จะไปทางผลไม้ที่ดาร์กเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับหรือว่าจะเป็นลูกพลัมเข้มๆนะครับหรือว่าจะเป็นดาร์กเชอร์รี่แบบสุกงอมๆเลยนะครับที่สำคัญก็คือไวน์จากสแกรนติโนเนี่ยเรามักจะต้องเก็บไว้นานๆจนถึงจะเริ่มพร้อมดื่มทำให้ไวน์เนี่ยมักจะมีกลิ่นที่3อย่างพวกทาบักโคนะครับอย่างกาแฟนะครับหรือว่าช็อกโกแลตนะครับแล้วก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศหรือพวกกลิ่นที่แบบมีความเอิร์ตี้เยอะๆนะครับตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของไวน์จากองุ่นสแกรนติโนในปากนะครับมันจะเป็นไวน์ที่เข้มมากๆนะครับแล้วก็ฟูลบอดี้สุดๆไปเลยแทนนินเนี่ยคือหนาแล้วก็ฝาดมากๆนะครับแอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ายังดีที่ acidity เนี่ยค่อนข้างสูงทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันบาลานซ์แล้วก็กลมกล่อมไปหมดที่สำคัญก็คือไวน์จากองุ่นสแกรนติโนเนี่ยมันเป็นไวน์ที่ซับซ้อนคอมเพล็กซ์มากๆแล้วก็จบยาวเป็นนาทีเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่อยากจะ
หาไวน์ที่ทำจากองุ่นซากรันติโนมาดื่มกันนะครับที่แรกที่ผมแนะนำเลยก็คือไปหาไวน์จาก DOCG ที่มีชื่อว่า Montefalco Sagrantino นะครับซึ่งเป็น DOCG ที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุดแห่งแคว้นอุมเบรียเลยทีเดียวไวน์ Montefalco Sagrantino นะครับเป็นไวน์ที่ต้องเก็บเท่านั้นนะครับโดยที่ไวน์เมเกอร์เนี่ยเขาจะรีลีสออกมาค่อนข้างช้าแล้วนะครับแต่จากประสบการณ์ผมก็คือที่เราได้มาล่าสุดก็คือเป็นปี 2015 ผมเปิดดื่มเข้าไปเนี่ยก็คือแบบโหแทนนินเนี่ยยังหนาเตอะอยู่แล้วไวน์ก็คือยังไม่พร้อมเท่าไหร่เลยผมก็เลยมีการไปแบบเจรจาต่อรองกับเขาบอกว่าเฮ้ยถ้ายูจะให้คนไทยเนี่ยได้ลองดื่มซากรันติโน่ดีๆเนี่ยยูจะต้องเอาปีเก่าๆมาให้เราดื่มบ้างนะครับจนในที่สุดก็คือได้ปีเก่าประมาณ 2003-2004 นะครับซึ่งไวน์ก็คือมีอายุประมาณ 20 ปีแล้วเปิดดื่มทีแรกนี่คือแบบโอ้โหประทับใจมากๆเลยเพราะว่าแทนนินที่หนาเตอะนะครับมันยังหนาอยู่แต่ว่ามันนุ่มลงเยอะและที่สำคัญก็คือเลเยอร์ของรสชาตินะครับมันเพิ่มขึ้นคอมเพล็กซ์มากๆแล้วก็จบเนี่ยคือนุ่มนวลแล้วก็ยาวมากๆเลยนอกไปจาก Montefalco Sagrantino DOCG นะครับมันจะมีอีกเขตหนึ่งในอุมเบรียที่มีชื่อว่า Montefalco Rosso DOC ตรงนี้เป็นเขตนะครับที่ไวน์จากเขตนี้ก็คือจะทำจากองุ่นซังจูเวเซ่ประมาณ 70% นะครับแล้วก็จะมีซากรันติโนเนี่ยเข้าไปเบลนด์อยู่ประมาณ 15-20% นะครับโดยที่ไวน์ Montefalco Rosso เนี่ยก็คือจะเป็นไวน์ที่มีแทนนินค่อนข้างหนานะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของผลไม้ดำผลไม้ดาร์กๆนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของซากรันติโนอยู่แต่ว่าไวน์เนี่ยจะมีแอซิดแล้วก็มีบอดี้ที่เบากว่าไลท์กว่านะครับแล้วก็สามารถที่จะดื่มได้เร็วกว่าไวน์จากองุ่น Montefalco Sagrantino และที่สำคัญก็คือราคานะครับย่อมเยาวกว่าไวน์รุ่นพี่อย่าง Montefalco Sagrantino สำหรับสายหวานนะครับองุ่น Sagrantino เนี่ยเขายังมีไปทำเป็นไวน์แดงแบบหวานอีกด้วยโดยกระบวนการก็คือเขาจะเอาองุ่นนะครับไปตากแห้งจนน้ำมันระเหยแล้วก็น้ำตาลในองุ่นเนี่ยมันคอนเซนเทรตมากๆแล้วก็เอาองุ่นเนี่ยมาหมักเป็นไวน์ทำให้ไวน์แดงที่ได้ก็คือจะมีน้ำตาลสูงมากแล้วก็เป็นไวน์ที่หวานมากซึ่งเป็นเขาเรียกว่า specialty ของแคว้นอุมเบรียเลยทีเดียวเป็นไวน์ที่เรียกว่ามีความหวานนะครับแล้วก็มี acidity แล้วก็มีแทนนินที่หนานะครับที่สำคัญก็คือจะมีกลิ่นของพวกแบบผลไม้ดำแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็กลิ่นสโมกกี้หน่อยๆซึ่งเป็นไวน์นะครับที่เข้ากันมากๆกับของหวานอย่างพวกดาร์กช็อกโกแลตนะครับหรือจะเป็นเขาเรียกว่าลาวาเค้กแบบดาร์กเลยอันนี้แบบคือถ้าใครได้ลองนะครับรับรองว่าติดใจแน่นอนและนี่นะครับก็คือเรื่องราวขององุ่นพันธุ์ซากรันติโนนะครับองุ่นพันธุ์หายากอีกหนึ่งพันธุ์ที่ผมอยากจะแนะนำคอไวน์หลายๆท่านนะครับให้ไปลองหามาดื่มดูเพื่อที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในโลกแห่งไวน์นะครับสำหรับผมเนี่ยไวน์จากองุ่นซากรันติโนเนี่ยมันมีสไตล์มีรสชาติที่คล้ายคลึงกับไวน์บอร์โดเก่าๆดีๆมากๆก็คือเป็นไวน์ที่ full body นะครับ complex แล้วก็มีกลิ่นเอิร์ธตี้มีกลิ่นหนังมีกลิ่นทาบาโคที่หอมหวนแล้วก็ยั่วยวนมากๆยังไงลองไปหามาดื่มดูนะครับไว้พบกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ